นะคะพันดาวค่ะค่ะวันนี้เราจะมาคุยแรกเริ่มด้วยชิลๆสบายๆก่อนนะโอเคได้เลยช่วงนี้เราสองคนอินกันเรื่องอะไรเป็นพิเศษอินกันเราสองคนชอบดูละครด้วยกันใช่ใช่ค่ะแล้วก็นั่งเหมือนแบบภาคไปด้วยคือเราจะเป็นสายแบบเหมือนเมนเทอร์ใช่เมนเทอร์ของแต่ละตัวละครอย่างนี้สิอย่า ทำ ง ไม นี้สิ ไม่เรื่องแบบนี้เป็นเราจะหยิบนี้เนาะเก่เก่งกว่าทุกตัวละครหมดพอละครจบปุ๊บเราใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็โรเพเป็นตัวละครนั้นๆเลยใช่แนวไหนคะซีรีส์ที่แบบดูด้วยกันโอ้โหแนวย้อนยุคค่ะช่วงแนวย้อนยุคช่วงแบบนี้ขอรับคุณท่านเรียกคุณเรียกท่านเรียกแบบนิดนึงอ่ะเจ้าค่ะอะไรอย่างนี้แสดงว่าเป็นแบบซีรีส์ไทยใช่ค่ะตอนนี้อินซีรีส์ไทยมากแล้ววันหยุดในอุดมคติของเราทั้งคู่เป็นยังไงคะนอน ขอนอนมันจะหนีค่ะปิดนอนมืดเตียงนุ่มๆเย็นตื่นแบบบ่ายสองบ่ายสามตื่นมากินกาแฟดูซีรีส์เหมือนเดิมใช่วันหยุดในอุดมคติใช่สบายถ้ามีโอกาสค่ะแล้วแบบช่วงถ้าเราออกไปข้างนอกเราไปเที่ยวแบบไหนคาเฟ่หรือว่าไปสบายเราไปต่างจังหวัดเลยเนาะถ้าเราได้ไปถ้ามีโอกาสแบบหลายๆวันหรือว่าวันหยุดทั้งทีเราจะออกจากจังหวัดกันเราจะแพลนแบบขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดมีสถานที่ไหนแบบที่อยากไปยาแฟนเป็นพิเศษหรือว่าแบบน่าไปบ้างที่ไปมาล่าสุดปราณบุรีค่ะทะเลสวยมากสงบรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยภูเขาวิวทุกอย่างแบบแล้วมันสงบมากๆใช่ค่ะไปกันได้นะคะแล้วแบบกิจกรรมอะไรที่แบบแฟนๆไม่ค่อยรู้ว่าเราชอบไม่ค่อยรู้เราชอบเล่นน้ำด้วยกันเล่นน้ำแบบไม่ได้ว่ายน้ำจริงจังด้วยนั่งคุยแต่แค่เปลี่ยนจากโต๊ะเป็นในน้ำใช่แช่คุยไปเรื่อยๆแช่ชอบหาร้านอาหารอร่อยใหม่ๆกินใช่ค่ะแต่ไม่ค่อยถ่ายลงเนาะใช่ขับไกลแค่ไหนเราก็ยอมขอให้กินอาหารไม่ค่อยได้ถ่ายลงเท่าไหร่อาหารเป็นแบบอาหารเป็นชาติไหนอาหารไทยเลียนเราจะเป็นสุ่มประจำวันเลยค่ะเราจะคุยกันวันนี้จะกินอะไรดีอิตาเลียนญี่ปุ่นไทยเปลี่ยนหน้างานได้เหมือนกันใช่ค่ะถ้าสมมติว่าอาหารไทยควรที่จะไปที่ไหนที่แบบถูกปากเราจำชื่อร้านเจแดงเหรอส้มตำอาหารไทยก็ส้มตำเจแดงแล้วก็จะมีร้านหนึ่งชื่อร้านที่เรากินติ๊กมัวย่างกันชื่อร้านอะไรนะจำชื่อร้านไม่ได้บอกละแวกก็ได้แถวอยู่แถวปุณณวิถีค่ะอันนั้นอร่อยมากลิ้นมัวคือละลายในปากใช่อร่อยมากละลายในปากแล้วก็มันจะเป็นอาหารไทยฟิวชั่นอ่ะอร่อยมากเดี๋ยวขอไปคิดชื่อก่อนสักชื่อหนึ่งแล้วนิสัยของอีกฝ่ายที่แบบตอนแรกว่าไม่น่าใช่แบบเรารีวิววันนี้ก่อนเลยชอบเล่นชอบแบบสมมติหนูแต่งหน้าอยู่ใช่ไหมคะจะเข้ามายืนเหมือนผีอะแล้วก็เพราะว่าหนูเห็นในกระจกหนูก็จะตกใจหรือว่าแบบชอบแกล้งแบบว่าสมมติเราขึ้นลิฟต์มาด้วยกันหนูกำลังจะเข้าห้องใช่ไหมแล้วพาเขามานอนด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบสวัสดีค่ะอยู่ชั้นเดียวกันเหรอคะแบบชอบเล่นละครทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยคือที่ชอบแกล้งเขาเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นคนตกใจเบามากๆมิชชั่นของหนูในการอยู่กับเขาคือต้องมีสักวันหรือวะที่ตกใจแบบเฮ้ยแบบออกเสียงออกมาคือมิชชั่นบางทีหนูไปแกล้งเขาแรกๆหนูจะยืนนิ่งๆหลังกระจกหลังๆหนูเริ่มห้อยหัวห้อยคือทำทุกอย่างคือแรกๆไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่พอมาเจอก็โอเคแบบว่าก็ของเขาหนูรู้ว่าเขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆเรียบร้อยแบบคุณหนูเธอมันลูกคุณหนูอะไรอย่างงี้ไม่เลยเป็นสายแบบฮาเหมือนกันตลกเหมือนกันคือบอกว่าหนูแบบโรลเพลย์ใช่ไหมหลังๆมาเป็นคนเปิดให้หนูตามเป็นคนส่งบทโยนหรือว่าถ้าเขาไปเจออะไรมาไหนเธอลองทำแบบนี้ดิไหนเธอลองเล่นเป็นไอคนนี้ดิไหนเธอลองนั่นสิชอบแล้วก็ชอบเห็นเราตลกนั่งขำเราต้องลองเล่นละครให้แฟนๆได้ดูในไลฟ์เล่นบ่อยค่ะเล่นบ่อยมากโรลเพลย์ในไลฟ์แบบบ่อยชอบบทที่ชอบที่สุดที่แบบประทับใจมากที่หนูชอบนะเป็นเสียขายหมูเป็นอันเนี้ยที่เปิดฟาร์มหมูอ่ะอันนี้คือหนูชอบมากของเธอเป็นอะไรฉันชอบบทก้านกล้วยชบาแก้วหรือเปล่าชอบบทที่
ฉันไปตามจีบเธอ แต่เธอไม่เอาฉัน ท้าทายนิดนึง ใช่ ถ้าแฟนๆนึกไม่ออกอ่ะเริ่มเอาให้หน่อย พี่คะ พี่มาคนเดียวปะคะ อยากอยู่คนเดียว แต่ว่าหนู โอ้ไม่อยากพี่ไม่อยาก แล้วพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อจอร์จ พี่จอร์จชอบผู้หญิงแบบไหนคะ อ๋อไม่ชอบแบบน้องอะ ประมาณนี้ ประมาณนี้อืม อ่ะแล้ว เวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีคำพูดติดปากของแต่ละฝ่ายชอบพูดว่า ขอคิดคำดีๆก่อน ถ้าของเขาเนี่ยจะมี2 คำถ้าเขาเรียกเราเขาจะอ้วน อ้วนแบบทุกโทนเสียงหมดมีหมด แล้วก็อีกอย่างคือนี่คืออะไรอร่อยหรือแบบอะไรที่เขาแบบรู้สึกว่านี่แหละมันใช่มันจะนี่อันนี้ของเธอ เธอเหรอ มันมีแต่อันที่ออกอากาศไม่ได้เลยเหรอ มันน่าจะมีอันปกติบ้างนะ เดี๋ยวขอนึกก่อนเธอช่วยท่านหน่อยอ๋อเซินมันเป็นชื่อตัวละครในซีรีส์ ซีรีส์ที่ เรื่องหนึ่ง ดู ที่กำลังออนช่วงนี้ค่ะแล้วเขาก็เรียกหนูเซินชอบมาเรียกหนูว่าเซินแล้วก็จะแบบว่าโรลเพลย์เป็นบทนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ดีหนูนั่งอยู่กินข้าวอยู่เนี่ยเซินแล้วก็จะเปลี่ยนสีหน้า ใช่อินมากอินคาแรคเตอร์มากๆเซิร์น อ๋อขอบคุณ ขอบคุณอ๋อแล้วก็ร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลง หนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าขอบคุณ ใช่ชอบ แล้วก็ชอบ ร้อง พอ ใส่ หัน หูเขา ชอบมากอย่างเงี้ย แปลกๆ คุณ ทำ อ ตั ย่าว งเงี้ย แปลกๆใส่หู อืม แล้วเวลาอีกคนเขางอนกันเนี่ยค่ะเราดูออกง่ายไหม หมายถึงถ้าเขางอน ใช่ของแต่ละคน ง่าย ง่ายเลย คนละแบบ เป็นยังไง ใช่ ของ ของพี่พันดาวก็คือจะ ให้ นิ่ง รู้ เงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี2แบบคือถ้างอนไม่ได้แบบจริงจังมากจะทำให้รู้จะพูดเลยเฮ้ยไม่พอใจนะหรือแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมันร้ายแรงกว่านั้นนิดนึงจะนิ่งเงียบ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่รู้เลยว่าแบบอันเนี้ยไม่พอใจขั้นกว่า ของหนูเชลลี่จะเป็นจริงๆแล้วว่าหนูรับรู้ได้ว่าเขา attention หนูตลอดอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ attention หนูปุ๊บแล้วนั่งก้มเล่นโทรศัพท์ แล้วแบบถามคำตอบคำใช่ มีอะไรในใจ แล้วก็บางทีสมมติถ้าเขาทำเมินอย่างเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่าปกติเขาไม่เมินเรา แต่ถ้าเขาเมินปุ๊บใช่เป็นอะไรสักอย่างหนึง อ่ะแล้วเรางอเขาไหม ก็เข้าไปแบบเข้าไปงอเข้าไปอ้อนเลยค่ะแบบเป็นอะไรแบบบางทีเราก็รู้ว่าเขาเป็นอะไรเราก็หายงอนกันนะดีกันนะ คือ ตรงนั้นมีอะไรให้ทำหมด เช่นถ้าขับรถอยู่มีกาแฟป้อน ไม่อยากกินก็ป้อน ต้องกินต้องตอนนี้เลยต้องหาย ของหนูก็กอดอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วก็แบบอ้อนๆหน่อยแล้วก็แบบจะชอบพูดว่าเนี่ยเราผิดเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยอมรับผิดเลยให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเราสำนึกนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่ะแล้วเรื่องที่งอนแบบบ่อยสุด หนูแกล้งเดี๋ยวเขางอน ใช่ชอบแย่ชอบ แย่ ชอบ ใช่ค่ะ พูดอะไรพูดแกล้ง พูดแกล้งคือแต่รู้แหละว่าทำแล้วแบบจะอารมณ์เสียอย่างเงี้ยแต่ชอบเห็นโมเมนต์อารมณ์เสียมันเหมือนโรคจิตอะมันสนุก ของหนูถ้าเขางอนเขาจะชอบงอนเวลาหนูแบบหลุดโฟกัสไม่สนใจเขาอะเอาละมีปัญหาละใช่ อะไรอย่างนี้ขี้หึงไหมคะ อ๋อเชอรี่ขี้หึง ขี้ มาก ขี้หึงใช่ขี้หึง อืม อ่ะเวลาไปเที่ยวด้วยกันที่บอกว่าไปไหนไปกันอะไรอย่างเงี้ยปกติคือมีพี่ทีมงานคนอื่นไปด้วยไหมหรือว่าเราไปกันแค่2 คน ก็จะมีทั้งที่ไปกับพี่ทีมงานด้วย แล้วก็ไปด้วยไปกันเองด้วยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าต้องไปเที่ยวแบบไม่ได้มีทีมงานอะไรเงี้ยเลือกที่จะไปที่ไหน ล่าสุดก็ไปปรานบุรี ล่าสุดก็ไปป่านะที่ แต่เราคุยกันว่าเราอยากไปญี่ปุ่นด้วยกัน ใช่เป็นทริปที่แบบถ้าไปต่างประเทศเนาะในช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ย ถ้ามีเวลา อยากไปญี่ปุ่น เพราะเรา2 คนชอบกินอาหารญี่ปุ่น ใช่ มากๆก็เลยคุยกันว่าอยากไปดูเมืองอยากไปกินอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราน่าจะแบบชอบเที่ยวแบบมองสิ่งสวยงามแบบธรรมชาติมองนู่นมองนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าญี่ปุ่นน่าจะตอบโจทย์ อ่ะเริ่มละ2 คน มาละ อยู่ในวงการมานานยังแต่ ไม่นาน ก็ วงการบันเทิง ก็จากโรลเลอร์โคสเตอร์หรือซีรีส์ ใช่ค่ะประมาณ เป็น ปี จุดเริ่มต้นเลย นิดๆค่ะ ใช่ รู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาจนถึงวันเนี้ย
เชลลี่อะค่ะสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือเชลลี่อะมีความคิดที่โตมากขึ้น หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราทำงานเป็นนางแบบอะไรมาเราทำคนเดียวเนาะเราไม่ได้แบบต้องมีทีมเวิร์กอะไรมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะความโตขึ้นในกับการความคิดความอ่านการอยู่ร่วมกับคนอื่นหรือการตัดสินใจอย่างเงี้ยคือโตขึ้นจากปีแรกๆที่เข้ามามากๆค่ะ ของมันเราคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเสริมของน้องก็จะมีเรื่องการวางตัวต่อหน้ากล้องให้มันนิ่งขึ้นปกติเราอาจจะแบบเฮ้แต่ว่าแบบพอเจอกล้องปุ๊บเราอาจจะต้องแบบวางตัวให้ดีขึ้น มีความผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นแหละ ใช่บุคลิก แล้วก็ถ้าเอานอกเรื่องนี้พันดารู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าเก่งขึ้น เพราะว่าแบบเราต้องออกสื่อบ่อยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสกิลที่เรามาเรียนรู้จากพี่ช่างแต่งหน้าว่าแบบเฮ้ยทำยังไงนะ เพราะว่าปกติอะแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าเบามากๆ แต่ทุกวันนี้ที่ทำเป็นขึ้นก็เบาอยู่นะคะ แต่แค่มันพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เนอะสกิลนี้ ใช่สกิลนี้มันต้องมี แล้วเรื่องไหนที่เราคิดว่าเมื่อก่อนมันยากมากเลยแต่ตอนนี้เริ่มรับมือกับมันได้ดีขึ้น เมื่อก่อนยากมาก พอมาเรานึกออกเวลาขึ้นเวทีจะตื่นเต้นมากๆ แต่ตอนเนี้ยไม่สั่นละแต่ยังตื่นเต้นอยู่ แต่เมื่อก่อนสั่นแบบแต่ตอนนี้แบบนิ่งขึ้น น่าจะเป็น feeling คล้ายๆกันคือการ control ตัวเองในการแบบทำงานหรือการต้องออกไปเจอผู้คนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็น มันเป็นจุดที่แบบแรกๆมันกับตอนเนี้ยมันแบบเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก พันดาวคิดว่าส่วนตัวของพันดาวเองคิดว่าแบบเป็นเรื่องของจิตใจแล้วกัน อืม จิตใจเรานิ่งขึ้นแบบว่าพอเจอคนใหม่ๆ เราไม่รู้สึกว่าเรา judge ตัวเอง เหมือนเมื่อก่อนเราจะ judge ตัวเองเยอะใช่ไหมคะแล้วพอตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าเราขึ้นเวทีแล้วเราไปมอบให้กับคนดูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมองตัวเองแต่เรามองคนข้างหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นความมั่นใจเนาะ อืม แบบ ความมั่นใจมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น แล้วเวลาเราเครียดหรือแบบเราเหนื่อยจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนจะมีวิธีฮิวใจของตัวเองยังไงบ้าง ถ้าเราเหนื่อยเวลาเราส่วนใหญ่เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วค่ะเราก็จะคุยกันหรือแบบถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะรู้เลยว่าวันเนี้ยเหนื่อยใช่ไหมหรือหาอะไรกินไหม ฮิวใจที่ดีที่สุดของพวกเราคือนอน นอนแล้วก็กิน นอนหานอน กินกับนอน คุยกันแล้วก็แบบตื่นสายๆอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเพิ่มพลังชีวิตได้เยอะ ใช่ค่ะ แล้วเราให้กำลังใจกัน คุยนะ พูดคุย เราจะเป็น feeling ที่ระหว่างทางการทำงานค่ะ เราจะสังเกตกันและกันตลอด ถ้าเรารู้สึกว่าอีกคนหนึ่งกดดันไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเราจะถามเลยว่าโอเคไหมเป็นไรไหมไม่เป็นไรเธอทำได้ทั้งคู่ หรือบางทีเราก็ให้สัญญาณเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ดีเรื่องนี้เลยอะเราเครียดเรื่องเนี้ยเธอช่วยฉันเรื่องนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเรากล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่ดีอะไรเราก็อยากให้เขาให้กำลังใจเราเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย และถ้าเราไม่ได้เป็นนักแสดงคิดว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เราทำอยู่คืออาชีพอะไร ถ้าเป็นเชลลี่เหรอเชลลี่คงทำงานในสายนางแบบอย่างหนัก เพื่อเก็บเงินเปิดร้าน เปิดร้านกาแฟ และบาร์แอนด์รีสอร์ท ของพันดาวคิดว่าพันดาวอยากกลับไปเมลเบิร์นแล้วก็คงทำงานที่นั่นนะคะทำงานเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่เมลเบิร์นก็ทำงานแบบเป็น front of house ที่คาเฟ่นั่นแหละ ก็แบบทำแล้วก็ใช้ชีวิตที่นั่นสนุกดีอะค่ะ แล้วอย่างนี้ก็คือเนี่ยสายคาเฟ่ทั้งคู่ก็เปิดร้านด้วยได้เลย ก็อาจจะได้ เขาก็ดูแลร้านกลางวันหนูก็พาร์ทกลางคืนสลับกัน แสดงว่าในอนาคตมีแผนทำธุรกิจร่วมกันไหมคะ เคยคุยกันอ ก็ ยู่นะ เคยคุยค่ะ เคยคุยอยู่ แต่รอจังหวะที่เหมาะเจาะละกัน เราลองพูดถึงผลงานที่ผ่านมากันเนาะว่า หลังจากโรลเลอร์โคสเตอร์ผ่านไปกระแสตอบรับดีมากเรารู้สึกยังไง ดีใจค่ะกระแสตอบรับดีมากเราดีใจแล้วก็หายเหนื่อย กับสิ่งที่เราแล้วก็ทุกๆคนทุ่มเทลงไปตั้งใจให้มันออกมาดี ในฐานะนักแสดงก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีคนมองเห็นเรามากขึ้นแล้วก็พอเรามีผลงานออกไปเราก็อยากมีคนดูอะแล้วพอแบบมีคนมาฟีดแบ็กมีคนมาติดตามเราก็ดีใจชื่นใจค่ะ เราก็ไล่อ่านนั่งอ่านฟีดแบ็ก ใช่ ทุกวันทั้งไทยแฟนอินเตอร์แฟนเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรจากบทที่เราได้จากซีรีส์เรื่องนี้ ของเชลลี่ถ้าเป็นบทลอฟตอนนั้นอะสิ่งที่เชลลี่เรียนรู้อย่างหนึ่งคือทุกๆการตัดสินใจค่ะย่อมมีผลที่ตามมา แล้วเราทุกคนน่ะการตัดสินใจในแต่ละครั้งเรารู้อยู่แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันถูกหรือมันผิดถ้าเราเลือกไปแล้วอะยอมรับในผลที่มันจะตามมาให้ได้ใช่ค่ะ ของพันดาวรู้สึกว่าตัวละครเพียวบอกเกี่ยวกับให้เราเลือกคนที่เขารักเราและเรารักเขาไปพร้อมๆกันดีที่สุดค่ะ แล้วอย่างคาแรคเตอร์เรื่องใหม่ที่แบบเพิ่งประกาศออกมาเนาะเราต้องแต่ละคนต้องทำการบ้านกับคาแรคเตอร์ที่ได้รับยังไงบ้างคะ โหทำค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าของเชลลี่ตัวของคาแรคเตอร์ของตัวเชลลี่เองเนี่ยค่อนข้างคอนทราสต์กับตัวเชลลี่มากคือหนึ่งเรื่องแกลบของอายุเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยค่ะการวางตัวหลาย ๆ อย่างความคิดความอ่านมันแบบเป็นผู้ใหญ่มากๆเชลลี่ก็ต้องศึกษาเนาะหลาย ๆ อย่างเลยว่าแบบถ้าจะเป็นอาจารย์น้ำหนึ่งเนี่ยเชลลี่ต้องแบบทำยังไงเวิร์กออนกับตัวเองยังไงความรู้สึกยังไงการตัดสินใจของความเป็นผู้ใหญ่ของเขาอะต้องแบบคิดจากอะไรตัดสินใจจากอะไรเนี่ยค่ะใช่ ของพันดาวในเรื่อง Bioscience อะค่ะจะเล่นเหมือนเป็น2คาแรคเตอร์คือเป็นเจ้าจินแล้วก็เป็นโรสก็จะเป็นstage name ตอนที่ทำอาชีพอะค่ะซึ่ง2คาแรคเตอร์เนี้ยต่างกันเราก็ต้องไปตีความว่าแบบทำกันบ้านว่าแบบคาแรคเตอร์นี้เป็นยังไงแสดงออกยังไงคาแรคเตอร์นี้เป็นยังไงแล้วความยากคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรในจิตใจเยอะมากๆแล้วก็ถึงเวลาทำงานจริงๆอะค่ะเขาจะพลิกบทบาทไปเลยแล้วแบบเป็นคนที่ professional ในด้านนี้มากๆเขาจะต้องทำกันบ้านว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันต่างกันแล้วก็ทำยังไงให้คนเนี้ยคือ professional ในด้านนี้จริงๆแล้วก็ยากมากๆค่ะ แล้วตอนนี้ซีรีส์อยู่ในโปรเซสไหนคะ ถ่ายไพลอต ถ่ายไพลอต ค่ะ ไปค่ะกำลังจะออนไพลอตสิ้นเดือนนี้ ใช่ค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศการถ่าย สนุกสนาน สนุกนะ ก็วิ่งถ่ายกันแบบถ่ายเสร็จเปลี่ยนชุดถ่ายเสร็จเปลี่ยน ใช่ ชุดอย่ง เพ งี้ย ราะว่า ค่ เราเป็นเมนหลักซะส่วนใหญ่ ใช่ เราทำงานด้วยกันอยู่แล้วเนาะ ค่ะ เรามันต้องมีเวิร์กช็อปอีกรอบนึงค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวมี workshop ก่อนที่จะแบบเข้าไปถ่ายซีรีส์ตัวเต็ม ใช่ค่ะ เป็นไงบ้าง ยังค่ะ ยังกำลัง กำลังจะเริ่ม ช็อป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะขอ1 คำสปอยสำหรับซีรีส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเราไปในสาย หนึ่งคำสปอยล์เหรอ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหรอเร้าใจ เราใจให้มัน เร้าใจ ต้องรอติดตามนะคะ อัดโปสเตอร์อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้ ยังค่ะ ยัง ไม่ ค่ะ ก็คือถ่ายให้เราอย่างเดียวเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตามซัพพอร์ตเรามาอย่างนี้ตลอดไหมคะ พนันภาษาไทยแล้วกันเอ่อพวกเรานะคะพินิจพันดาวก็รู้สึกว่าคิดถึงแฟนๆทุกๆคนตลอด แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนซัพพอร์ตพวกเราเสมอมาเลยค่ะ พวกเราก็จะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามผลงาน Bioscience ด้วยนะคะ พวกเราก็จะเต็มที่แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ So it's me, Shelly Pandal. So we would like to say thank you to all of you, no matter where you are, for supporting us from the very, very first day. We appreciate it and we're so grateful and thankful to have all of you guys. We wouldn't have today without all of you teddies out there. So please stay tuned on our next project that we really put all our effort on it. By your side Yes, and we know that you guys been waiting for so long. So please stay tuned. Stay tuned Stay tuned. ฝากช่องทางการติดตามซีรีส์ ค่ะ พวกเรานะคะก็ฝากช่องทางการติดตามซีรีส์นะคะ ตอนนี้อัปเดตนะคะก็คือใน Motion Minds Entertainment ก็จะมีไพลอตนะคะ ใช่ค่ะ ก็สิ้นเดือนนี้เนาะอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ แล้วก็เราสองคนยังมีผลงานเพลงที่ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นไลฟ์เซสชันนะคะ ผ่านทางช่องทาง Motion Minds Music ค่ะ ส่วนตัวก็คือติดตามพวกเราสองคนนะคะ ของพันดาวก็คือ underscore pundao ค่ะ ค่ะ IG Shelly นะคะ Shelly Benda B S H E L L Y B N D A ค่ะ